ไม่เหลือเฮอริเคนขับรถหนีเฮอริเคน ท่าทางจะรอดยากเหรอ รอดปะ ไม่รอดนะ แน่ๆว่ารอด จริงเหรอ ถึงบ้านก่อนเราต้องถึงบ้านก่อน มันขาวแล้วนะมายังวัดหลวงแล้วครับอีกประมาณ1 กิโลถึงบ้านตอนนี้ประมาณ6:30เริ่มมืดโอ้ลมแรงมาก500 เมตรไม่น่าทันโอ้ยไม่มืดแล้ว จริงเลยขาวเลยขาวฝนไม่เหลือเรียบร้อยปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว ปล่อยเอง เดี๋ยวยังไม่เข็ด วิ่งข้างหน้ามืดมาก ดิฟโอ้โหดิฟซ้ายมอไซค์แทบล่วงครับมาแล้ว เสียงหอเลยวะเสียงหอปะ ไม่ใช่เอามอไซค์ชิดซ้ายก่อนบ่อจริงวะเข้าซอยนะ หน้าแล้วเปล่าเดี๋ยวดูก่อนไปเลี้ยวก่อนเบากระบะมานะโค้งเดียวครับถึงบ้านเปียกกันหมดนะครับตอนนี้มาแล้วครับแรงแล้วถึงบ้านแล้วครับ